ง่ายมาทุกตัว เป็นยังไงบ้างทำไมตาแดงจังเลย ไม่ได้เปิดมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ดูค่ะ หมามันมาหาแล้วค่ะ ตาแดงมากเลย โคล่าค่ะ ตัวนี้จะเข้ามาแล้วค่ะ โอ้โห ไม่มีที่อยู่แล้วค่ะ ก็แล้ววันนี้คลิปไร้สาระประจำวันอาทิตย์นะคะ วันอาทิตย์กับเราเองนะคะ จากพี่สกิททีวีวันเสาร์กับเราเอง เดี๋ยวเราจะมาเป็นแขกรับเชิญทุกสัปดาห์เลย ดูหมาสิ มันเข้ามาในรั้วจริงๆแล้วเป็นของบ้านนู้นนะคะแต่เราหลังจากคลิปการรีวิวโคอาล่ามานะคะมันก็ อยากลองเขย่าว่า มัน อะไรอ่ะ เข้ามาทำไมอ่ะมีธุระอะไรเหรอคะ ลองมาเขย่าไม่เห็นได้เลย มาทำไม ก็มาทำไม ก็สำหรับคลิปไร้สาระวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะคะ จบด้วยมาใครอ่ะ ของตัวนี้ น่ากลัวมากเลยแก ดูสิ น่ากลัวมากเลยอะทำไมตาเป็นสีแดงอ่ะ มันเป็นหมาฝรั่งอ่ะ โอเค เราเอา น้อง ไป มา สุ่ม ละ กันพร้อมละ บ๊ายบายค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สุ่มดีกว่าก ดไลค์ด้วยนะคะ กด subscribe ด้วยนะคะ อย่าลืมเด็ดขาดนะคะ โอเค เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ